สวัสดีครับผมไมค์แบงค์สตูดิโอนะครับตอนนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องผีนะครับกาลครั้งนานมาแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะขับรถไปหาแฟนอยู่เฉยๆยางรั่วแล้วก็กำลังจะไปขอเติมน้ำมันแล้วพอเจอน้ำมันอ้าวน้ำมันหายไปไหนอะแล้วพอไปดูอีกทีอ้าวหายไปแล้ว ลองสตาร์ทรถสตาร์ทเองสตาร์ทได้เฉยเลยแล้วก็เจอผีนั่งอยู่ในรถแล้วผู้ชายคนนั้นก็ตกใจมากแล้วก็สติแตกแล้วก็พอมาอยู่อีกทีอยู่ที่โรงพยาบาลบ้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย